เอ้ยวันนี้ก็อยู่กับ Blazer King of Circuit วันนี้เราพูดถึง R3 ของเรานะครับผม Concept Moto 3 Moto 2 Moto GP นี่ทุกคนอาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตาในคลิปของเรามาแล้วนะครับผมก็ดีไซน์ by Hug Sticker เลยที่จริงมันก็คือลายของ KTM ในรายการแข่ง Moto 2 Moto G Moto GP นั่นแหละครับผมมันก็คล้ายๆกันนะครับผมเพียงแต่ใครก็ใครนะครับผมที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือว่าเอ็นดูโรอะไรต่างๆโลโก้เรดบูลก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วซึ่งไม่ใช่สปอนเซอร์นะผมเองก็ไม่รู้จะไปติดต่อสปอนเซอร์เครื่องดื่มเอเจนซี่แบบนี้ที่ไหนนะครับผมเพราะว่าเวลาเข้าป่าก็อยากได้อยู่นะเครื่องดื่มเอเจนซี่อะไรแบบเนี้ยชูกำลังนะครับผมมาวันนี้เราพูดถึงเรื่อง R3 ของเราตอนนี้ดำเนินการถึงไหนแล้วแต่งถึงไหนแล้วการสะบัดนี่การสะบัดบอกเลยว่าโคตรเทพมัดติดนะครับผมเป็นการสะบัดสัญชาติอิตาลีนี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า MotoGP เขาใช้เป็นยี่ห้ออะไรนะผมแต่ผมใช้เป็น Mastis ใช้ง่ายสะดวกสวยงามหรูหราหมาเห่านี่ปรับง่ายด้วยปิ๊บนี่เห็นไหมต่อมาก็จะเป็นชุดแฟริ่งที่เป็นสนามเรียบร้อยแล้วมีเกียร์โยงเป็นไงเกียร์โยงมาเรียบร้อยแล้วต่อมาก็ท่อมันยังโป๊กดาร์กอยู่ครับน้องๆท่อคือเป็นท่อคาร์บอนิกลาซาด้าซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนท่อใหม่เพื่อให้มันเป็นเลสซิ่งกว่านี้หน่อยอันที่จริงมันก็ไม่ใช่ท่อนี้นะทีมงานผมบอกภูมิทิ้งท้ายมันขโมยไปแล้วมันก็เอาท่อลาซาด้ามาใส่ให้ผมนะครับเสียงอย่างกับรถกล้องอะไรนะเทพกล้องสหรัฐกล้องสหรัฐกูไปต่อไม่เป็นเลยกล้องห้วยไล่บ้าที่เขากินซอยยุ่ยเก่งกินพริกเยอะๆเหรอกล้องโมโตทูกล้องสมเกียรติจันทา I feel so happy นั่นเองนะครับผมเสียงรถมันเอาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเหมือนเวลาเขาจะแข่งเห็นไหมนักแข่งเขาจะลองรถกันในพิษอัดเห็นไหมเหมือนยังเนี่ยคล้ายรถของเขาไอเทพตั้งแต่เปลี่ยนไปดิอัปเดตสักหน่อยนี่ปอกแฮนโดมิโนลาซาด้าแท้ของแท้เฮ้ยกี่บาทวะ700 กว่าบาทแดดร้อนหลังต่อมาการแฮนลาซาด้าอันนี้ของปลอมมีทั้งซ้ายขวาด้วยเพราะว่าอะไรทำไมถึงใส่ซ้ายขวาวะไม่รู้เหมือนกันใส่ให้มันดูบาลานซ์มันเขาขายคู่เลยเหรอใช่แต่บอกเลยว่าลิมิเต็ดมากเลยเฮ้ยทำไมกุญแจถอดไม่ออกวะกุญแจถอดยากมากผมอยากรู้ใครมีปัญหากับ R7 บ้างเวลาถอดกุญแจเรียนไปถึงผู้บริหารแฟคทอรี่ที่ผลิตด้วยเนาะใช่เวลาจะดึงออกเพราะว่าไปจ่ายตลาดที่ถอดเงินประมาณนาทีนึงเป็นไงพวงกุญแจเป็นไงรุ่นนี้ขนาดกูยังไม่มีกูยังไม่มีใช้ไม่รู้อยู่ไหนละเฮ้ยนี่เลยเวลาแชทสาวนี่คุณจะแชทสาวได้ตลอด24 ชั่วโมงในการขับขี่เลยเอาไว้นำทางกันถังเนี่ยใช่เฮ้ยสุดยอดว่ะคาร์บอนแท้นี่คาร์บอนแท้ด้วยกี่พันอันนี้ 2,000 กว่า 2007เฮ้ยวูดฝาถังวูดใช้ดีกูก็ใช้คาร์บอนแบบพรีเมียมเลยพรีเมียมมากเฮ้ยท่อมึงเอาไปทิ้งไหนแล้วเทพท่ออยู่บ้านทำไมล่ะจะใส่ขับขึ้นเขาใหญ่เลยต้องถอดใส่เพราะว่าอะไรเผื่อคนเขาไม่รู้เพราะว่าท่อดังจะขึ้นเขาใหญ่ไม่ได้มันเกินมาตรฐานบ่อนี้กันคมได้ไหมนี่ไม่ได้ใช่ก็คือใส่ท่อเดิมไว้เพื่อขึ้นเขาใหญ่นั่นเองถ้าใส่ท่อลั่นไม่ผ่านเขาวัดใช่ไหมใช่เขาวัดสุดยอดไหนฟังเสียงหน่อยสิ
เดี๋ยว R3 กูยังดุกว่า มันประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้ที่แต่งมา ใช่ เมื่อไหร่จะใส่ล้อมาเชสวะ เอามาเดี๋ยวใส่ล้อ เฮ้ยล้อ R1M โรตบอกกูขายเด็ วนชนบางโค กู น ขาย 85,000 เอาไว้นั่นแหละ เอาไม่ได้โอเคมาซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวท่อนะครับผมท่อที่เราสั่งมาให้กับเจ้าลูกชายสนามเซอร์กิตของเราอย่าง R3 คันนี้นะครับตอนนี้ก็ยังขาดโซ่สเตอร์อยู่นะชิ้นแรกคืออะไรอันนี้คอท่อว่ะได้กี่สูบวะ R3 คุณได้กี่สูบวะ สอง 2ใช่ไหม ใช่2สูบอีก ไม่ให้ขี่มากขนาดนี้ยังไม่รู้ ว้าวมันสวยมากเลยวัสดุทำจากอะไรเทพเนี่ย สแตนเลสสตีล เฮ้ยไม่ใช่แร่บายเบเนียมเหรอ ไม่ใช่ ผมบอกเลยทุกคนเวลาผมเปลี่ยนท่อผมจะมีความสุขมากๆเลย มันเป็นอะไรที่รักที่สุดละในการแต่งรถคือมันต้องเป็นท่ออ่ะมันท่อที่สุดมันคุ้มที่สุดของมันจำเป็นต้องมีที่สุดนะสำหรับบิ๊กไบค์อย่างสวยอ่ะสติกเกอร์เดี๋ยวผมจะบอกว่าท่อที่เคยใช้แบรนด์อะไรก็ที่ผมใช้อยู่ตลอดเลยทุกคนใจหน้ามิกนี่มีด้วยสติกเกอร์บอกเลยว่าบริษัทนะครับผมไดนามิกได้ทำให้ผมเป็นใบแรกอีกแล้วนะครับผมเป็นใบแรกที่ทำให้โปรเจกต์เบซ่าเลยซึ่งมันก็เลยนานที่จริงอ่ะควรที่จะได้อ่ะสักปีที่แล้วนะครับผมแต่พี่แกก็ต้องทำให้แตกต่างนะครับผมของพี่เลเดี๋ยวทางบริษัทจะทำให้อย่างดีเลยครับก็บอกนะครับผมก็เลยรอก็บอกเลยว่าสวยงามหมาเห่าไม่มีที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับผมนะครับนอกจากทำเสร็จให้มันสวยแล้วไม่พอนะครับต้องมีการขี่ลองกำลังอัดลองอะไรหลายอย่างใช้สูตรอะไรเยอะแยะเลยทรงนี้ไม่มีใครเคยเห็นแน่นอนดูข้างหลังตอนแรกนึกว่าจะเป็นงาน CNC นะครับข้างหลังแต่ไม่ใช่แบบนี้นี่ทนกว่างาน CNC นะ CNC จะอาจจะเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมแล้วก็จะนานไปก็จะเก่าแต่ถ้าอันนี้ถ้าขี่ใช้นานไปเรื่อยๆมันจะเป็นสีเหลืองไหมมันจะสวยงามมาก ESK คนเป็นเหมือนผมไหมเวลาจะหยิบอะไรมาก็หยิบมามันเยอะๆแบบนี้ไม่ได้เดินก่อนไม่ได้ก็ดูความน่าจะเป็นหน่อยเนาะเดซ่าเนาะไม่ได้ขนาดกูหยิบมาเยอะขนาดนี้นะผมเหยียบกูหายไปไหนหมดมันต้องได้สักตัวแหละนี่เห็นไหมมันต้องมีเราก็จะไม่มีพักเท้าแล้วคือก่อนหน้านี้ทำไมรถแข่งมีพักเท้าพี่เลยก็ท่อนี้ไม่รู้จะยึดตรงไหนไงเท่ๆมันโล่งๆไงไม่รู้อ่ะ นี่แหละไล่เบาไง มันโล่งเลยเบอร์12กับเบอร์ใครออกยังฝั่งนู้น ยังออกไม่หมด มึงจับด้วยไอ้บ้า2 มือไม่จับปลั๊กอ่ะใช่มันก็หมุนไปกลับมาคืนใครออกหมดยังใกล้แล้ว รถจะยาวแล้วเท่จังเลยแม่งเหมือนเด็กในอู่รถยนต์ไอ้ที่ถ้าเท้าอย่างนี้กิ๊กได้นี่ท่อเสร็จแล้วไอ้เทมเอาไปใส่กล่องดิท่อเดิมสนิมแดงท่อแต่งนะนี่เขาเรียกหนอนเป็นเขาก็วิธีการวางก็วางไว้ตามใจชอบเราเลยของเราไงเดี๋ยวเราสมรรถะนี่เราต้องมีอันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้คีลิงสปริงไงเนาะง่ายๆเลยเนาะเขาคงไม่เรียกแขนเสื้อใช่
แล้วถ้าของกูเข้าแล้วของมึงเข้ายัง เขาละ เฮ้ยง่ายจริงวะ ใส่ง่ายว่ะ นี่ใส่เข้าไปปึ๊บส่วนมากรถสนามมันจะไม่เลอะไม่ค่อยเหยียบโคลนไม่ค่อยอะไรคอท่อมันก็จะใหม่สวยอยู่ตลอดเวลานะแต่ถ้าเป็นรถทั่วไปมันเหยียบโคลนเหยียบอะไรแล้วล้างไม่ถึงสนิมก็จะคอยเกาะทุกจุดครับรถสนามต้องทุกจุด ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยใช่ไม่ใช่ได้อะไรอย่างนี้เราต้องคำนึงเห็นไหมเห็นไหมนู่นน่ะไม่ได้หลุดลงไปในสนามนั่นเองเห็นไหมไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่ว่าจะทำแบบไหนก็ทำไปเถอะลงสนามได้อยู่แล้วแหละมันจะเป็นปัญหากับคนอื่นใช่ไหมเทพนั่นเห็นไหมล่ะสุดยอดเราแม่งโมโต GP วะเนี่ย เราทีมช่าง เฮ้ยพี่กี้เดี๋ยวเราพี่กี้หรือจาวิทมึง ขี้จัดแล้วนะ สักมันเรื่อยไปแม็กเลยนะแม็กรถเราเด็กภูมิ มันยังไม่สุดหรอกวะเนี่ย ดูยังคอนงอกแงกอยู่เชี่ยเลย ยังออกมาง าน ด้วย หยาบเอาออก ขันเอาอีก ยางแม่งโผล่เยอะ กูว่าอยู่ทำไมขันไม่สุดสักทีเอ้าไอ้เหี้ยยางมันออกนี่หว่ะ งานหยาบมาต้องทำความสะอาดคอท่อก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไม่ไทเทเนียมเพื่อนบ้านจงเข้าใจนี่คือรถสึกรถที่มีไว้แข่งแต่เอาไว้ใช้ในบ้านเทพ มึงว่าเป็นยังไงแม่งดังกว่ารถกูอีกไหมเชี่ยโคตรลั่นเลยว่ะโคตรแบบเดี๋ยวเราค่อยไปซัดกันข้างนอกเดี๋ยวเทพมึงได้ซัดมึงอ่ะไปเอาออกมาเทพจะเป็นตัวเทสนักแข่งของเรานะครับก็นี่คือถอดล่างมาจากมาร์คมาร์เก็ตเลย แล้วก็วาเลนตินีลอสโซ่ เท่าไหร่วาเลนตินีลอสโซ่ด้วย Talking to me, she said she can't get enough. I pulled up in a candy pack, I drop top, can't top that. A brand new coupe, little boy, you know you can't talk back. Won't get harder, that's what got me grinding now. Sip Bacardi, right outside the party. Don't need no one around me, I'd rather be lonely than be near you. I say on my grind, I'm still keeping it low key. You knew me in high school, don't say that you know me. I'd rather be alone than be around all you fake fucks. They want me on the dotty, got me counting. Dreams are right around in Hollywood. Smoke palm trees and get faded, puffing on the wood. Take 2 pills, I can't feel my face, I'm okay. Gorilla hot text, sip that shit all day. Been this way since 13, but oh well. A real punk boy, sniff cocaine in hotels. High school dropout, making it out. You better not talk or I'm taking you out. Hey boy, you should get it up. ตอนนี้เด็กเทสเราก็พร้อมแล้วนะครับผมนี่เด็กเทสนักแข่งผมสังกัดเลซ่ามาดูว่าเสียงแล้วก็สมรรถนะการขี่ต้นกลางปลายจะเป็นนักเทสทดสอบของ MotoGP เลยนะนี่พี่เทพเขาพร้อมละประสบการณ์คือเล่น MotoGP มาทุกภาคเลย ตันทุกภาคเลยประสบการณ์มาดูกันว่าขี่ของจริงจะขนาดไหนไปโอ้ถ้าได้คลิปแล้วก็แฟดอีกหน่อยหนึ่งบอกเลยว่านัมเบอร์วันพวกตัวพันระวังพวกตัวพันสนามสาทรโดนR3 MotoGP คันนี้แน่นอน
งมันฝีมือมันดีขึ้นนะเมื่อก่อนคือแบบมันขี่รถตัวเองนี่ตอนเทสมันออกทริปอ่ะใส่เต็มอ่ะนักแข่งผมเป็นไงยังไงเทพต้องแก้ไขยังไง แรงปลายยังไม่มา แรงปลายยังไม่มาวิ่งได้ถึง108ไหมเมื่อกี้ 170 กว่า 170 กว่า น่าจะน้ำหนักตัวคุณเยอะป่ะ น้ำหนักเท่าไหร่วะ 80 170 จะเป็นเพราะน้ำหนักคนขับ เฮ้ยยังไม่ เยอะ แฟดเดี๋ยวแฟดก่อนต้นเป็นไงต้น ต้นดีเลย ต้นดีเลย ก ลาง ลางมา ปลาย ปลายหายน่าจะคนขับหนักเกิน มันน่าจะแฟดต้องแฟดแหละที่ว่าปลายหายนี่หายช่วงความเร็วเท่าไหร่ มันไม่ได้หายหรอกแต่มันค่อยๆมา นี่ใช่กี่ได้700-800 700-800แล้วมาขับรถคัส300มันก็ต้องธรรมดาถ้ากูขับกูก็คงบอกว่าไม่ดีทั้งต้นไม่ดีทั้งกลางทั้งปลายเลยเพราะว่าเราขับรถคัสสูงมาไงมาดูฟังท่อกันนะ แต่แค่เราบิดเราก็รู้แล้วว่าต้นกลางมันรอบมันมาไวมากเนี่ยมันมาไวดีนะโอ้ไดนามิกโอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเด็กเทสเราไปเล่นสนามสาทรเลยนักแข่งของผมใส่ชุดผมได้ทุกอย่างได้หมดแหละเป็นนักแข่งให้กูได้ โอเควันนี้นะครับผมใครที่สนใจอยากจะได้ท่อบิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็นทุกคัสทุกซีเลยก็สามารถทักเข้าไปได้ที่เพจ Dynamic นะครับผม Exhaust ตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะชอบทรงไหนดีไซน์แบบไหนคุณก็สามารถสั่งที่นั่นได้นะครับผมซึ่งใบนี้ก็เป็นทรงแรกที่แบรนด์ Dynamic ทำให้ผมเลยนะครับก็เป็นทรงที่แบบสวยงามไม่เหมือนใครนะครับใครอยากได้ทรงแบบนี้ก็ทักเข้าไปที่เพจนะครับผม Dynamic Exhaust ได้เลยนะครับบอกว่าเอาทรงแบบพี่เลสุดยอดไม่ว่าจะเป็นเสียงรอบต้นกลางปลายเดี๋ยวผมจะเทสเองในสนามสาทรนะครับผมในคลิปหน้าฝากเข้าไปดูด้วยไม่ว่าจะเป็นกี่ซีซีรับทำหมดนะครับผมถ้าบอกว่ามาจากพี่เลยังไงก็มีส่วนลดแน่นอนนะครับเพราะว่าผมใช้ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์หรือเหลือแต่รถวิบากที่ยังไม่ใช้นะครับผมของ Dynamic ถ้าเขาทำรถวิบากมาผมก็จะอุดหนุนอย่างแน่นอนนะครับกดปุ่มด้วยนะครับผมปุ่มซุปเปอร์แตงนะครับผมเพื่อที่จะสนับสนุนรายการเราให้รายการเราดีๆยิ่งขึ้นไปให้เป็นค่าน้ำมันในการไปแข่งแต่ละสนามนะครับผมปุ่มข้างล่างนี้นะครับผมซุปเปอร์แตงตอนนี้ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับรถเรานะครับเหลือแค่ไล่สเตอร์จูนหน่อยใส่ควิกชิปเข้าหน่อยก็ลงตัวนะครับผมมียางที่ดีหน่อยก็ลงตัวแล้วสำหรับท่อใบนี้ก็ต้องไปแฟตอีกหนึ่งเพื่อที่จะให้รถมันรู้จักท่อแค่นี้ก็ขี่ได้แบบฉลุยแล้วรอติดตามชมว่ารถของเราจะเป็นยังไงรางวัลรุ่น Yamaha แชมเปี้ยนชิพ R3 ต้องเป็นของเรซ่าแน่นอนเตรียมตัวหนาวได้เลยใครที่แข่งรายการ R3 นักแข่งผม